ท่ามกลางหมู่บ้านที่ถูกปกคลุมไปด้วยมนต์ดำมันชั่วร้ายในขณะที่ชาวบ้านต่างพากันทิ้งถิ่นฐานด้วยความหวาดกลัวแต่กลับมีชาย2 คนปรากฏตัวเดินสวนทางเข้ามาโดยมีเป้าหมายสำคัญคือการขจัดมนต์ดำและนำความสงบสุขมาคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้งเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากบ้านของผู้ใหญ่ดามภายในบ้านหลังนั้นมีหมอธรรมคนหนึ่งกำลังนั่งสวดคาถาไล่ผีอยู่และต้นเสียงที่ร้องโหยหวนนั้นก็คือลูกสาวของผู้ใหญ่ดามนั่นเองบอกกูมาเดี๋ยวนี้ใครส่งมึงมาโอ้ยบอกแล้วข้ายอมบอกแล้วผู้ใหญ่ดามและหมอธรรมต่างเฝ้ารอคำตอบอยู่แต่ทว่าจู่ๆผีที่สิงร่างของลูกสาวผู้ใหญ่ดามก็หัวเราะขึ้นมาฮ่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 าพวกมึงนี่มันโง่นะเชื่อคำผีแบบกูน้อยไอ้ผีส้นตีนมึงเจอดีแน่แล้วอาจารย์โต้งก็ดึงมีดหมอออกมาไล่อาคมยาวจนมีดหมอนั้นเปล่งประกายเรืองแสงออกมาแต่ในขณะที่จะใช้มีดหมอฟันผีร้ายนั้นอาจารย์โต้งก็ต้องหยุดชะงักไปเพราะความเย็นของปลายปากกระบอกปืนที่จ่อมาทางด้านหลังของตนเองอาจารย์จะทำอะไรลูกฉันจะใจเย็นก่อนนะผู้ใหญ่กูไม่ใช่ผู้ใหญ่อาจารย์โต้งรีบหันควับไปที่ผู้ใหญ่ดำในทันทีเพราะน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปเป็นแหบพร่าดวงตากลับไร้แววและมือที่ถือปืนจ่ออยู่ก็กดลั่นไกในทันทีอาจารย์โต้งกระเด็นล้มลงไปเสียงดังโครมใหญ่ขณะที่ผู้ใหญ่ดำและลูกสาวหัวเราะล่าเสียงเย็นด้วยความสะใจแต่แล้วจู่ๆร่างของผู้ใหญ่ดำก็ล้มสุดลงไปเช่นกันเขาค่อยๆมองลงไปที่ท้องของตนและพบว่ามีมีดหมอปักคาอยู่ในขณะเดียวกันร่างของอาจารย์โต้งเองก็ค่อยๆลุกขึ้นมาหากมองดีๆจะเห็นว่าบริเวณที่ถูกยิงมีเพียงรอยเขม่าวปืนเท่านั้นลูกกระสุนไม่สามารถเจาะผ่านเนื้อหนังของอาจารย์โต้งเข้าไปได้เลยเห็นไปได้ยังไงกันเมื่อผีที่สิงลูกสาวของผู้ใหญ่ดามเห็นท่าไม่ดีก็รีบเพ่นหนีกระโดดออกทางหน้าต่างไปแต่ในขณะที่ลงมาถึงพื้นแล้วนั้นก็ได้มาเจอกับชายหนุ่มแต่งตัวคล้ายหมอธรรมอีกคนหนึ่งยืนจังก้ารอคอยอยู่อาจารย์นี่เก่งจริงๆเดาถูกด้วยว่ามันจะหนีมาทางนี้เลยให้ข้ามาดักรอเอาไว้ผีร้ายที่จนหนทางแล้วเหมือนกับม้าจนตรอกจึงได้พุ่งเข้าไปหาชายหนุ่มเต็มแรงแต่ก็ต้องกระเด็นออกมาเพราะว่ารอบๆตัวชายหนุ่มนั้นได้ถูกโรยเอาไว้ด้วยข้าวสารเสกอย่าพยายามเลยมึงหนีไปไหนไม่ได้แล้วบอกมาซะดีๆว่าใครส่งมึงมาบอกใครก็ได้แต่มึงต้องเอาเครื่องเส้นมาให้กูหิวได้รีบบอกมาเร็วๆเข้าในขณะที่ผีร้ายกำลังจะเอ่ยปากออกไปนั้นจู่ๆก็กระอักโลหิตออกมาเป็นสีดำเข้มส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วแล้วร่างนั้นก็แน่นิ่งไปดวงวิญญาณมันถูกทำลายแล้วไอ้คนที่ส่งพวกมันมาคงรู้แล้วว่ากำลังจะเสียทีเลยชิงลงมือก่อนแต่มันก็มีไม่กี่คนหรอกที่สามารถทำแบบนี้ได้หนึ่งในนั้นก็คือไอ้อาจารย์ยวงเพียงแค่ได้ยินชื่อนี้ชายหนุ่มก็ถึงกับมือไม้สั่นเพราะชื่อเสียงที่เล่าลือกันมาในด้านของวิชาอาคมและคุณไสยมนต์ดำต่างๆของอาจารย์ยวงนั้นนับได้ว่าเป็นตัวจี๊ดของวงการเลยทีเดียวอาจารย์ผมว่าพวกเราอย่าเข้าไปยุ่งเลยดีกว่าเอ็งลองมองดูชาวบ้านตาดำๆพวกนี้ถ้าพวกเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยวะแต่ถ้าเอ็งกลัวแล้วก็ข้าก็เข้าใจได้ต่อไปก็ปล่อยให้ข้าไปจัดการคนเดียวก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ฟังข้าก่อนอาจารย์โต้งไม่ฟังคำใดๆทั้งสิ้นได้แต่เดินจ้ำอ้าวออกไปส่วนในใจก็คิดว่าข้าขอโทษด้วยนะไอ้ปลิวหนทางที่ข้าจะไปนั้นอันตรายมากข้าไม่อยากให้เองเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆภายในป่ารกทึบอาจารย์โต้งที่เคยอาศัยอยู่ในป่าในดงมาก่อนจึงเชี่ยวชาญวิชาเดินป่าพอสมควรไม่ต่างอะไรกับพรานชำนาญป่าคนหนึ่งกำลังยืนงงกับสภาพป่าโดยรอบที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ล้วนแล้วแต่เหมือนกันไปหมดนี่มันแปลกๆแล้วหรือว่าเราจะโดนอาถรรพ์ของป่าเข้าโดยไม่รู้ตัวเมื่ออาจารย์โต้งนึกได้ดังนั้นจึงรวบรวมจิตให้แน่วแน่ปลุกเสกมีดหมอในมือก่อนที่จะฟันฉับผ่านอากาศป่าที่เคยรกทึบพลันปรากฏเส้นทางขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์อาจารย์โต้งจึงเดินตามเส้นทางนั้นไปขณะที่แสงอาทิตย์ค่อยๆเลือนหายเสียงนกกลางคืนเริ่มแว่วดังเบาๆเคล้ากับเสียงคำรามของเสือที่ลอยมาแต่ไกลอาจารย์โต้งจึงตัดสินใจผูกห้างอย่างง่ายๆขึ้นเพื่อพักผ่อนและหลบภัยจากสัตว์ป่าที่ออกหากินในยามค่ำคืนทันใดนั้นเองที่ด้านล่างของห้างก็ปรากฏคนวิ่งกระหือกระหอบเข้ามาเงยหน้าขึ้นมาตะโกนเรียกชื่อของอาจารย์โต้งและเสียงนั้นอาจารย์โต้งก็จำได้ดีเพราะเป็นเสียงของลูกศิษย์ที่คุ้นเคยอาจารย์ในที่สุดข้าก็ตามทันอาจารย์อย่าโกรธข้าเลยนะเอ็งหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะถ้าคืนเดินเข้ามาอีกแม้แต่เพียงก้าวเดียวข้ายิงเอ็งแน่ทันใดนั้นที่ด้านหลังของปลิวก็มีเสียงต้นไม้หักโค่นพื้นดินสั่นสะเทือนพร้อมกับเสียงร้องของช้างโขลงใหญ่ดังใกล้เข้ามาทางชายหนุ่มขึ้นเรื่อยๆชายโต้งเห็นดังนั้นก็รีบตะโกนบอกปลิวไปทันทีไอ้ปลิวเร็วเข้ารีบขึ้นมาก่อนปลิวก้มหน้าซ่อนรอยยิ้มที่แฝงไว้บนใบหน้าก่อนจะเงยขึ้นมองอาจารย์โต้งโดยสายตาเต็มไปด้วยความขอบคุณจากนั้นจึงรีบวิ่งตรงไปยังห้างด้วยความรวดเร็วแต่ทันทีที่ปลิวกำลังจะปีนขึ้นไปนั้นก็มีเสียงปืนดังสนั่นกึกก้องปลิวถูกแรงกระแทกจนล่างกระเด็นออกไปพร้อมกับเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดของเสือดีนะที่ฉันมาทันไม่งั้นอาจารย์โต้งคงสิ้นชื่อในป่านี้ไปแล้วเฮ้อเอ็งอย่ามาโม้ไปหน่อยเลยข้ารู้แต่แรกแล้วว่ามันไม่ใช่คนกะว่าให้มันเข้ามาใกล้อีกสักหน่อยค่อยจัดการมันแต่เอ็งนั้นสอดเข้ามาก่อนซะได้เอาขึ้นมาเร็วๆเข้านั่นไงอาจารย์พลาดอีกละอยู่ๆมาเชิญฉันขึ้นไปบนห้างไม่กลัวหรือว่าฉันจะเป็นเสือสมิงอีกตัวหนึ่งพูดจาวกวนแบบเอ็งน่ะเสือสมิงมันทำไม่เป็นหรอกเว้ยแต่แล้วบรรยากาศของป่าก็เริ่มเปลี่ยนไปหมอกหนาทึบค่อยๆปกคลุมทั่วบริเวณจนมองเห็นเพียงเงาลางๆของต้นไม้ตรงหน้าปลิวเห็นสถานการณ์ไม่ดีจึงรีบปีนขึ้นไปบนห้างแต่เมื่อขึ้นไปถึงกลับพบว่าห้างที่เคยแข็งแรงบัดนี้กลายเป็นห้างล้างเก่าไฟที่เคยสุมไว้ก็ดับสนิทในความเงียบงันเสียงหัวเราะก้องกังวานของอาจารย์โต้งดังขึ้นทำให้ปลิวหน้าซีดเพราะไม่ทันได้ตั้งตัวและทันใดนั่นเองเสียงตะโกนก็ดังมาจากอีกฝั่งของต้นไม้ไอ้ปลิวมึงขึ้นผิดห้างแล้วกูอยู่นี่ปลิวหันกลับไปมองอาจารย์โต้งอีกครั้งแต่ในตอนนี้ใบหน้านั้นกลับไม่ใช่อาจารย์ของตนอีกแล้วเสร็จกูละมึงโง่ๆแบบนี้จะมีสมองให้กูกินหรือเปล่าวะ เท้าของปลิวพุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของผีลูกสมุนอาจารย์ยวงจนถึงกับถลาตกลงมาจากห้างเสียงดังสนั่นป่าเหมือนกับเสียงของลูกมะพร้าวทั้งทลายตกลงมาอย่างไรอย่างนั้นตามมาด้วยเสียงปืนอีก2 นัดดังขึ้นซ้อนๆกันส่งผลให้ลูกสมุนของอาจารย์ยวงสลายไปนึกว่ากูไม่รู้หรือว่ามึงเป็นผีกลิ่นเน่าลอยมาแต่ไกลใครบ้างจะไม่เอะใจวะ
ในที่สุดทั้งลูกศิษย์และอาจารย์ก็ได้มาอยู่บนห้างพร้อมกันในตอนนี้อาจารย์โต้งเริ่มที่จะรู้สึกภูมิใจในตัวของศิษย์รักขึ้นมาบ้างแล้วนับว่าไม่เสียแรงที่เป็นถึงศิษย์อาจารย์โต้งแต่ถ้าเจอกับไอ้อาจารย์ยวงเข้าแล้วก็ข้าก็ยังคงไม่มั่นใจอยู่ดีว่าจะเอาชนะมันได้หรือไม่ข้าไม่อยากให้เองต้องพลอยติดร่างแหไปกับข้าด้วยอาจารย์ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ทิ้งอาจารย์ไปไหนฉันอาจจะกลัวแต่ถ้าเพื่ออาจารย์โต้งแล้วฉันยอมเอาชีวิตเข้าแลกจ้ะทุยเองอย่ามาน้ำเน่าไปหน่อยเลยวะข้าจะอ้วกแหมอาจารย์หยอกนะ แต่ถึงแม้อาจารย์โต้งจะทำหน้าตาดุดันแต่ภายในกลับยิ้มอย่างพอใจในความกล้าหาญของลูกศิษย์รักคนนี้ภายในอาสมกลางป่าอันชวนขนลุกสัตว์มีพิษเลื้อยไต่อยู่ตามพื้นดินและต้นไม้เสียงลมพัดหวีดหวิวกระทบกับใบไม้แห้งเสริมบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัวเสียงนกแสกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้สูงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งแล้วกับประกาศการมาถึงของบางสิ่งบางอย่างในอาสมนั้นอาจารย์ยวงนั่งนิ่งอยู่กลางห้องมองดูหม้อดินที่ตั้งอยู่ตรงหน้าซึ่งภายในเต็มไปด้วยเครื่องสังเวยและของอาถรรพ์ต่างๆที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมไฟจากตะเกียงน้ำมันส่องแสงลิบหลีสะท้อนใบหน้าอันเหี่ยวย่นของอาจารย์ยวงทำให้ดวงตาที่แฝงไว้ด้วยความชั่วร้ายยิ่งดูน่าหวาดหวั่นมาแล้วสินะไอ้โต้งดูสิว่ามึงจะอยู่รอดพ้นคืนนี้ไปได้ไหมอาจารย์ยวงเลื่อนมือช้าๆหยิบเอาเข็มหมุดเกาสนิมเกาะขึ้นมาเล่มหนึ่งก่อนจะไล่มนต์เบาๆภายใต้ลมหายใจอันเหม็นเน่าบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดลมพัดแรงจนใบไม้กระจัดกระจายสัตว์เลื้อยคลานเริ่มหลบซ่อนเมื่อความมืดมิดเข้าครอบคลุมแล้วอาจารย์ยวงก็ใช้เข็มหมุดนั้นปักไปที่หัวกะโหลกของผีตายโหงในทันทีณห้างที่อาจารย์โต้งขัดเอาไว้จู่ๆก็มีกระแสลมหอบหนึ่งพัดมากระทบกับร่างของอาจารย์โต้งแต่กระแสลมนั้นกลับไม่ใช่สายลมเย็นปกติทั่วไปแต่กลับกลายเป็นสายลมที่พัดพาเอาความอึดอัดน่าสะอิดสะเอียนเข้ามากระทบทำให้อาจารย์โต้งรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นคุณไสยชนิดหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาโดยอาจารย์ขมังเวทผู้เหลืองวิชาลมเพลมพัดทันทีที่อาจารย์โต้งอุทานออกมาก็ปรากฏแมลงป่องตัวใหญ่คลานไปมาอยู่บนห้างแมลงมุมมีพิษก็ออกมาจากเงามืดปรากฏตัวอยู่ตามต้นไม้ส่วนแมลงป่องที่อยู่ตามพื้นดินก็พร้อมจะไต่ต้นไม้ขึ้นมาที่ห้างของอาจารย์โต้งเช่นเดียวกันอาจารย์นี่มันอะไรกันเนี่ยแมลงพิษเป็นคุณไสยชนิดหนึ่งที่พวกแมวพวกยางมันชอบใช้กันเอ็งระวังอย่าให้ถูกกัดเป็นอันขาดถ้างั้นพวกมึงต้องเจอนี่ยาฆ่าแมลงไอ้ลิวใครสั่งใครสอนให้เอ็งใช้ยาฆ่าแมลงปราบคุณไสยวะไอ้นี่เดี๋ยวนี้ชักเลอะกันไปใหญ่ใครว่าฉันจะเอามาฉีดมันล่ะอาจารย์ที่ฉันจะทำน่ะมันคือแบบนี้ลิวหยิบไฟแช็กออกมาจุดพร้อมกับนำยาฆ่าแมลงฉีดผ่านไฟทำให้กลายเป็นเสมือนเครื่องพ่นไฟขนาดย่อมแล้วก็ไล่พ่นไปตามจุดที่พวกแมลงคุณไสยอยู่ทำให้พวกแมลงเหล่านั้นหนีตายกันจ้าละวันบางตัวที่หนีไม่ทันก็ต้องมอดไหม้กลายเป็นเศษซากที่เท่าไปดีมากไอ้ปลิวรู้จักพลิกแพลงไปตามเหตุการณ์เอาละไอ้คุณไสยประเภทนี้จะสามารถควบคุมได้ถ้าหากไม่อยู่ไกลเกินไปดังนั้นผู้ใช้มันจะต้องอยู่ละแวกนี้แน่ๆถ้างั้นเราก็ชิงลงมือก่อนเลยไหมล่ะอาจารย์ถ้าไปตอนนี้มันคงยังไม่ทันได้ตั้งตัวอาจารย์โต้งพยักหน้าเห็นด้วยกับลูกศิษย์
ก่อนจะลงจากห้างในคืนนั้นและพากันเดินหายเข้าไปในป่าผีขโมดดงเพื่อตรงไปพบกับผู้ที่ใช้คุณไสยมนต์ดำนั่นก็คืออาจารย์ยวงนั่นเอง เสียงนกกลางคืนและจิ้งหรีดเลไลดังละงมก้องป่าแต่พอเสียงของนกแสกดังขึ้นบรรดานกและแมลงเหล่านั้นก็พากันเงียบสนิทไปพร้อมๆกันสองศิษย์และอาจารย์เดินฝ่าป่าขโมดดงโดยมีปลิวเดินนำหน้าและอาจารย์โต้งคอยระวังหลังให้ไอ้ปลิวเองระวังตัวไว้หน่อยก็ดีข้าว่าป่ามันเงียบชวนหน้าขนลุกพิกลไม่ต้องห่วงหน้าอาจารย์ระดับนี้แล้วลานป่ายังเรียกพี่ พูดยังไม่ทันขาดคำจู่ๆก็มีแสงสว่างส่องออกมาจากพื้นบริเวณเท้าที่ปลิวเหยียบลงไปอาจารย์แสงนี่ยังไม่ทันได้พูดจบประโยคร่างของปลิวก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาพร้อมกับแสงนั้นอาจารย์โต้งพยายามตั้งสติก่อนที่จะก้มลงสำรวจดูบริเวณที่ปลิวหายไปนี่มันเกลือเขาหลงขนาดพรานป่าแท้ๆเดินข้ามไปยังต้องหลงทางตายอยู่ในป่าอาจารย์โต้งรีบดึงมีดหมอออกมาตั้งใจจะใช้คาถาเบิกไพรเปิดทางเข้าไปช่วยปลิวแต่ทันทีที่กำลังจะใช้มีดหมอฟันพาอากาศไปนั้นอาจารย์โต้งก็ได้ยินเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากที่ด้านหลังของตนอาจารย์โต้งมองไปที่ป่าด้านหน้าบริเวณที่ลูกศิษย์ของตนได้หายตัวไปแต่แล้วอาจารย์โต้งก็ได้เลือกที่จะหันหลังกลับพร้อมกับวิ่งไปทางเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือนั้นแทนปลิวหันลี้หันขวางอยู่พักหนึ่งเพราะแปลกใจที่เหลือตนอยู่เพียงคนเดียวและสภาพป่าที่เปลี่ยนไปภายในป่าแห่งนี้กลับกลายเป็นเวลากลางวันแตกต่างจากภายในป่าด้านนอกที่เป็นเวลากลางคืนปลิวนิ่งสงบสติอารมณ์แล้วทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเราจะหลุดเข้ามาในมิติซ้อนทับในขณะนั้นเองปลิวก็ได้ยินเสียงขู่ฟ่อๆดังมาแต่ไกลจึงรีบหันกลับไปดูก็พบว่าเบื้องหลังของตนนั้นปรากฏงูเห่าตัวใหญ่กำลังแผ่แม่เบี้ยพร้อมฉกได้ทุกเมื่อปลิวจ่อปืนลูกศรไปที่งูเห่าตัวนั้นตั้งใจจะยิงให้ตายทันทีในนัดเดียวแต่แล้วสายตาก็เหลือไปเห็นรังที่มีไข่อยู่เต็มไปหมดจึงอนุมานได้ว่าที่แผ่แม่เบี้ยขู่ฟ่อๆนี้คงจะเป็นอาการหวงรังและลูกๆของตัวเองปืนลูกศรในมือของปลิวจึงค่อยๆลดลงจากนั้นก็เดินถอยหลังช้าๆเตรียมที่จะเดินผละจากไปทางใครทางมันแล้วกันนะพวกในขณะที่ปลิวหันหลังให้แม่งูก็พุ่งเข้าชกในทันทีแต่ทันใดนั้นก็มีกระแสลมเย็นพัดผ่านเสียงใบไม้ปลิวไหวกระทบกันไปมาสร้างความสงบนิ่งสบายเป็นละลอกคลื่นในจิตใจของปลิวและแน่นอนแม่งูเห่าที่หวงไข่ก็เปลี่ยนท่าทีเลื้อยจากไปอย่างสงบด้วยเช่นกันปลิวมองไปยังใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นก็พบกับพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งปรากฏทำสมาธิอยู่ลักษณะของท่านสงบระงับสง่างามสมแก่สมณเพศใบหน้ายิ้มน้อยๆดูมีเมตตาจิตแค่เพียงเห็นครั้งแรกก็รู้สึกศรัทธาขึ้นมาในทันทีและในใจของปลิวก็รู้สึกปรีดาเป็นอย่างยิ่งเพราะอย่างน้อยก็ไม่ใช่ตนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในโลกแห่งนี้ปลิวจึงรีบเดินเข้าไปกราบพระชราด้วยกายและวาจาที่เคารพนบนอบกราบนมัสการครับพระคุณเจ้าพระชรายังคงนั่งนิ่งไม่ไหวติงราวกับว่าที่ปลิวเห็นนั้น
เป็นเพียงพระแกะสลักจากหินที่ปราศจากการเคลื่อนไหวใดๆหรือว่าท่านจะไม่เข้าใจภาษาของเราพระชราค่อยๆลืมตาขึ้นมาทำให้ปลิวเห็นว่าสีในตาของท่านเป็นสีแดงราวกับพลอยทับทิมเม็ดงามที่ผ่านการเจรไนแล้วซึ่งนั่นอาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างผู้คนด้านนอกกับภายในมิติแห่งนี้อาตมาเข้าใจภาษาของโยมดีมีอะไรให้อาตมาช่วยอย่างนั้นหรือปลิวถึงกับตกใจกับคำตอบที่พระชราเอ่ยขึ้นมาเพราะตนเองเพียงแค่คิดอยู่ในใจเท่านั้นแต่ท่านก็สามารถที่จะรับรู้วาระของจิตตนเองได้หลวงปู่พอจะรู้จักทางออกจากป่าแห่งนี้หรือไม่ครับกระผมบังเอิญหลงเข้ามาเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงหรอกโยมการที่โยมและอาตมามาพบกันนั้นย่อมมีเหตุมีปัจจัยที่เคยเกื้อหนุนกันมาจึงทำให้เรามาพบกันส่วนเรื่องที่โยมจะกลับบ้านได้อย่างไรนั้นก็ไม่ต้องทุกข์ใจไปเพราะทุกสิ่งล้วนเกิดมาจากเหตุทั้งสิ้นเมื่อหมดเหตุแล้วแม้โยมจะไม่อยากกลับออกไปก็ยากที่จะกระทำได้ถ้าแบบนั้นกระผมก็ขออยู่ปรนนิบัติหลวงปู่ไปจนกว่าจะหมดเหตุกันแล้วกันนะครับแล้วรัตติการก็เคลื่อนผ่านมาเยือนอีกครั้งปลิวก่อกองไฟเล็กๆขึ้นกองหนึ่งในมือถืออาวุธปืนไว้ข้างกายไม่ห่างคอยระแวดระวังภัยให้กับหลวงปู่ทันใดนั้นที่ด้านหน้าของปลิวก็ปรากฏพุ่มไม้สั่นไหวเสียงของหมีร้องครางเบาๆก่อนที่ตัวมันจะแหวกพุ่มไม้นั้นออกมาปลิวรีบหยิบปืนขึ้นมาถือเอาไว้แน่นรอดูท่าทีของหมีตัวนั้นถ้ามันทำท่าจะทำร้ายหรือพุ่งเข้ามาตนก็จะกดเหนี่ยวไกไม่ยั้งโยมปลิวณที่แห่งนี้อาตมาถือเป็นเขตอภัยทานขอโยมจงละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยแต่หลวงปู่นั่นมันหมีนะท่านดูท่าว่ามันกำลังหิวเสียด้วยทุกสรรพสิ่งล้วนรักในชีวิตของตนปลิวได้ยินหลวงปู่พูดแบบนั้นก็วางปืนลงอย่างว่าง่ายแล้วก็หยิบใบไม้ขึ้นมากำมือหนึ่งก่อนที่จะท่องคาถาออกไปโอมล้อมไว้ก็ไม่เจอเดินผ่านไปก็ไม่เห็นพุทธังบังจักขุธัมมังบังจักขุสังฆังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอีตัวกูเมื่อปลิวว่าคาถาจบก็โยนใบไม้นั้นขึ้นพร้อมกับกั้นหายใจเอาไว้แสงสว่างค่อยๆแผ่ขยายออกจากตัวของปลิวไปจนถึงตัวของพระชราจากนั้นเงาร่างของทั้งสองก็สูญหายไปต่อหน้าต่อตาหมีผู้หิวโซสร้างความงุนงงสงสัยให้เจ้าหมีตัวนั้นก่อนที่มันจะเดินจากไปและเมื่ออากาศที่ปลิวกั้นเอาไว้หมดลงร่างของทั้งสองจึงปรากฏต่อสายตาอีกครั้งทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะดูถูกดังก้องรอบๆปลิวพร้อมกับมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากเงามืดร่างนั้นแต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์แต่กลับมีลวดลายของเสือโคร่งปรากฏอยู่ดูอายุอานามนั้นไล่เลี่ยกันกับปลิวดวงตาสีแดงมณีเช่นเดียวกันกับพระชราแต่แววตากลับแฝงไปด้วยความดูหมิ่นแค่หมีโง่ๆตัวหนึ่งถึงกับต้องพากันหลบซ่อนแบบนี้ยังเรียกว่าลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าวะ พอเถอะโยมสอนระหว่างอาตมากับโยมต่างคนต่างอยู่เถอะนะโธ่อาจารย์แล้วก็อย่าพูดเหมือนกับเราอยู่กันคนละโลกสิอย่างน้อยข้าก็เคยเป็นศิษย์ของท่านนะแต่ยังว่านั่นแหละเอาแต่สอนที่มีเมตตามันน่าเบื่อออกสู้ใช้ฤทธิ์จักสินก็ไม่ได้มันน่าสนุกกว่ากันเยอะดูนี่เป็นตัวอย่างทันใดนั้นฤาษีคลั่งก็กำหนดจิตเพ่งกสิน
เป็นลูกไฟดวงใหญ่พุ่งเข้าไปหาหมีที่กำลังจากไปตัวนั้นแต่ทว่าจู่ๆปลิวก็รีบพุ่งเอาตัวเข้าไปขวางลูกไฟนั้นเอาไว้จนร่างของปลิวลุกไหม้นอนเกลือกลิ้งเพราะพิษไฟกระสิงอยู่บนพื้น นอกจากจะขี้ขลาดไม่กล้าฆ่าแล้วยังโง่เอาตัวเองมาปกป้องมันอีกเกิดมาข้าก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละลูกศิษย์คนใหม่ของท่านนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะฤาษีคลั่งถึงกับเซถลาเอาหน้าไถไปกับพื้นเพราะแรงถีบที่พุ่งเข้ามากระทบจากด้านหลังของตนเมื่อหันไปดูก็เห็นปลิวยืนกอดอกหัวเราะล่าด้วยความสนุกสนานเฮ้ใครกันแน่ที่โง่ไอ้ที่ลงไปนอนดิ้นกระเดวน่ะมันหุ่นพยนต์ของข้าโว้ยเอาไว้ว่างๆข้าจะพาไปเที่ยวเมืองของข้าจะได้เปิดหูเปิดตาบ้างฤาษีคลั่งเดือดดาลเมื่อถูกปลิวทำให้เสียหน้าแล้วก็เริ่มลายเวทมนต์ด้วยเสียงคำรามต่ำสรรพสัตว์ที่อยู่รอบๆเหมือนถูกบังคับด้วยอำนาจมืดจนต่างมีอาการคลุ้มคลั่งท่ามกลางเงามืดนั้นมีช้างป่าตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมันแผ่กลิ่นอายแห่งความอาฆาตและเดินเข้ามาหาปลิวอย่างคุกคามแต่แล้วร่างอันบอบบางของหลวงปู่ก็มาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าปลิวพร้อมกับยืนสำรวมแผ่รัศมีอันสงบเย็นออกมารอบๆทำให้ปลิวเริ่มได้สติกลับคืนมาอีกครั้งหลวงปู่หลบไปแต่นอกจากหลวงปู่จะไม่หลบแล้วยังยืนสำรวมนิ่งอยู่ตรงนั้นตรงกันข้ามกับช้างป่าที่ตกมันอย่างเต็มที่กลับเร่งฝีเท้าเข้ามาโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงแต่อย่างใดหลิวกระชากลำกล้องปืนอย่างแรงเล็งปืนไปที่จุดตายของช้างป่าพร้อมกับเหนี่ยวไกออกไปแต่ทว่าจู่ๆลูกกระสุนปืนก็เกิดขัดลำกล้องขึ้นมาเอาดื้อๆอาตมาบอกแล้วว่าพื้นที่บริเวณนี้ถือเป็นเขตอภัยทานจะไม่มีการฆ่าชีวิตกันเกิดขึ้นแม้แต่ตัวช้างป่าที่ตกมันเองพอเข้ามาใกล้กับหลวงปู่จู่ๆก็หยุดลงกระทันหันความดุร้ายในแววตาเลือนหายไปสิ้นน้ำมันที่ไหลอยู่ตรงขมับก็ระเหยหายไปจนหมดด้วยเช่นกันนี่หรือคือพลังของเมตตาอัปปมัญญาคงไม่มีมนต์บทใดเทียบเท่าได้อีกแล้วทันใดนั้นก็บังเกิดลมโหมพัดกระหน่ำแล้วกับว่ากำลังจะเกิดพายุใหญ่ขึ้นฤาษีคลั่งรีบมองขึ้นไปบนอากาศก็พบว่ามีดาบทชราลูกหนึ่งกำลังเหาะเหินเดินอากาศลงมาแสดงให้เห็นถึงวิชาและกำลังจิตอันกล้าแข็งเหลือประมาณอาจารย์ท่านมาช่วยข้าแล้วทันทีที่ดาบทลงมาเหยียบพื้นก็พุ่งเข้าไปหาพระชราในทันทีปลิวเห็นท่าไม่ดีจึงได้รีบขยับตัวเพื่อที่จะใช้ตัวเองเป็นโล่กำบังให้กับหลวงปู่แต่หลวงปู่ก็ได้ยกมือขึ้นมาห้ามเอาไว้สุดท้ายดาบทชรากับหลวงปู่ก็ได้ยืนประจันหน้ากันแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเพราะจู่ๆดาบทชรานั้นก็ย่อตัวลงก้มลงกราบหลวงปู่แทบเท้ากราบนมัสการหลวงปู่เจริญพรโยมตามสบายเถอะนะอาจารย์ท่านกราบหลวงปู่ทำไมเอ็งเงียบปากไปเลยไอ้สอนถ้ารู้ว่านิสัยอันธพาลแบบนี้ข้าไม่รับเอ็งมาเป็นลูกศิษย์หรอกรีบเข้าไปกราบขอขมาหลวงปู่ท่านเร็วๆเข้าฤาษีคลั่งเมื่อครั้งก่อนกลับกลายเป็นฤาษีหงอยในบัดดลเพราะตกใจที่ขนาดอาจารย์ของตนที่มีอภิญญากล้ายังต้องก้มลงกราบแทบเท้าหลวงปู่ที่มีเพียงเมตตาจิตเท่านั้นจึงรีบคลานเข่าเข้าไปกราบหลวงปู่เพื่อขอขมาแล้วก็อดตำหนิตัวเองไม่ได้ที่เคยมีอาจารย์ที่ดีอยู่แล้วแต่กลับทิ้งไปเพราะมิจฉาทิฏฐิของตนเองโดยแท้ในขณะที่สอนกราบขอขมาหลวงปู่แล้วกำลังจะเงยหน้าขึ้นเสียงเพี้ยกระดังสนั่นลั่นป่าสติของสอนเลือนหายไปจนเกือบหลับเพราะฝ่ามืออันหยาบกร้านของดาบทชราตบเข้าไปที่ง่อนกะโหลกของสอนอย่างเต็มแรงพร้อมกับไล่ให้รีบกลับสำนักของตนไปเพื่อเตรียมรับบทลงโทษที่หนักกว่านี้
มื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงแล้วหลวงปู่จึงเรียกให้ปลิวเข้าไปหาก่อนที่จะยื่นของชิ้นหนึ่งให้กับปลิวโยมเก็บเอาไว้เถอะนะในอนาคตโยมจะต้องได้ใช้มันปลิวมองสิ่งที่หลวงปู่ให้ก็พบว่ามันคือเศษงาช้างเก่าๆชิ้นหนึ่งก็รู้ได้ในทันทีเลยว่านี่คืองากระเด็นหรืองากำจัดเป็นวัตถุอาถรรพ์ชนิดหนึ่งที่เกิดจากการหักหรือแตกกระเด็นโดยธรรมชาติมีความเชื่อว่ามีพลังงานหรือพลังป้องกันที่สูงมากโดยเฉพาะกับการป้องกันพูดผีปีศาจสิ่งอัปมงคลและพลังลบต่างๆจากนั้นหลวงปู่ก็หลับตาลงทำสมาธิสักครู่แล้วก็เอ่ยออกมาว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีวาทะดังนี้ทันทีที่หลวงปู่กล่าวธรรมะจบที่ด้านหลังของปลิวก็ปรากฏช่องว่างเรืองแสงขึ้นมาเมื่อปลิวมองผ่านช่องว่างนั้นไปก็พบว่าเป็นป่าแห่งเดิมที่ตนเคยจากมาปลิวก้มลงกราบหลวงปู่อีกครั้งก่อนที่จะก้าวผ่านช่องว่างเรืองแสงนั้นออกไปในตอนนี้ปลิวได้กลับมายืนยังโลกเดิมแล้วในมือยังคงกำงากำจัดที่หลวงปู่ให้เอาไว้อยู่ภายในใจก็ยังคงคิดถึงธรรมะที่หลวงปู่สั่งสอนเอาไว้อยู่เสมอเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังใกล้เข้ามาส่วนอาจารย์โต้งก็เร่งฝีเท้าขึ้นจนในที่สุดก็หลุดออกมาจากป่าทึบมองเห็นลานด้านหน้าเล็กๆที่มีสามเณรรูปหนึ่งกำลังซุดลงนั่งขยับหนีอะไรบางอย่างที่อาจารย์โต้งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่จากประสบการณ์ของอาจารย์โต้งที่ผ่านเรื่องราวลึกลับมาเนิ่นนานจึงรีบกำหนดจิตเพ่งไปที่ดวงตาพร้อมกับท่องคาถาว่าสหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกวิทูเมื่ออาจารย์โต้งท่องคาถาเบิกเนตรแล้วก็เห็นว่าเบื้องหน้าของสามเณรรูปนั้นเป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปที่สามเณรรูปนั้นพร้อมกับเอ่ยออกมาว่า ตับไตไส้พุงเอามาให้ข้าเถิดนะนานๆจะได้กินเครื่องในเด็ดหวานสักทีผีกระเคลื่อนตัวเข้าไปหาสามเณรเพื่อที่จะสิงร่างแต่ทันทีที่เข้าไปใกล้ก็เหมือนกับถูกอำนาจอะไรบางอย่างกระแทกออกมาโอ้ยทำไมถึงเป็นเช่นนี้ผีกะร้องด้วยความตกใจในตาที่เต็มไปด้วยความมาคาดแค้นจ้องมาที่อาจารย์โต้งอาจารย์โต้งยิ้มบางๆในมือกวาดแกว่งมีดหมอเบาๆในอากาศก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาดอีผีกะมึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยหรือวะจ้องแต่จะกินด่าเดียวฝากไว้ก่อนเถอะแล้วพวกมึงจะได้เห็นดีกันแล้วร่างของผีกะก็จางหายไปในความมืดอย่างรวดเร็วเมื่อผีกะหายไปอาจารย์โต้งรีบเดินเข้าไปหาสามเณรที่ยังตัวสั่นไม่หายไม่ต้องห่วงแล้วเนนท่านปลอดภัยแล้วว่าแต่ท่านมาจากไหนกันล่ะจู่ๆทำไมถึงมาอยู่ในป่าผีขโมดได้ฉันตามหลวงตามาทุดงค์และเกิดหลงกับท่านสามเณรพูดไปร้องไห้ไปด้วยความหวาดกลัวก็รู้สึกสะท้อนอยู่ในใจเพราะว่าตนและลูกศิษย์นั้นก็พลัดหลงกันเหมือนกับสามเณรรูปนี้จนป่านนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเนนไม่ต้องร้องไห้ป่าแห่งนี้อันตรายนักเดี๋ยวฉันจะช่วยเนนตามหาหลวงตาให้ก็แล้วกันสามเณรพยักหน้ารับ
แล้วก็เดินตามอาจารย์โต้งไปไม่ห่างจนกระทั่งบังเอิญไปเจอกับกระท่อมล้างกลางป่าอาจารย์โต้งคิดว่าน่าจะพอที่จะพักอาศัยได้ชั่วคราวอย่างน้อยก็ยังมีรั้วรอบขอบชิดดีกว่านอนกลางป่าเป็นไหนเมื่อเข้ามายังกระท่อมล้างแล้วอาจารย์โต้งก็จุดเทียนไขที่ตนเตรียมมาแสงสว่างจากเปลวเทียนสร้างความสว่างให้กับสถานที่นี้แม้ว่าจะไม่ได้สว่างมากมายนักแต่ก็ลดความกลัวในจิตใจของสามเณรลงไปนั้นมากอาจารย์โต้งจัดเตรียมพื้นที่ให้สามเณรนั่งพักจากนั้นก็ตรวจดูรอบๆกระท่อมล้างกลิ่นอับและฝุ่นเกาะหนาแสดงว่ากระท่อมนี้ไม่มีคนอยู่มานานแล้วขณะกำลังตั้งสติอาจารย์โต้งก็รู้สึกได้ถึงความเย็นแปลกประหลาดที่แทรกซึมเข้ามาในอากาศรอบๆกระท่อมมีเสียงกระซิบแผ่วดังแว่วเข้ามาในหูคล้ายกับเสียงคนคุยกันเบาๆแต่ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร ลุงทำไมมีเสียงแปลกๆแบบนี้ล่ะครับ สามเณรพูดเสียงสั่นพลางมองไปรอบตัวด้วยความหวาดกลัวอาจารย์โต้งรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่เป็นมิตรในมือกำมีดหมอเอาไว้แน่นบอกกับสามเณรให้ตั้งจิตนิ่งไม่วอกแวกไปตามเสียงเหล่านั้นใจเย็นๆนะเนนพลังที่นี่มันแรงเราต้องมีสติเสมออย่าปล่อยใจไปตามเสียงพวกนี้ทันใดนั้นสายลมที่ไม่รู้มาจากไหนพัดประตูไม้เก่าของกระท่อมจนค่อยๆง้างออกเกิดเสียงแหลมดังเอียดคล้ายมีอะไรบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามาในความมืดสามเณรนั่งชิดอาจารย์โต้งพลางภาวนาพุทโธในใจขณะที่เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแสงเทียนที่อาจารย์โต้งจุดไว้ก็ดับลงโดยไม่ทันตั้งตัวความมืดครอบงำทั่วทั้งกระท่อมทันทีแต่ก่อนที่ความหวาดกลัวจะเข้าครอบงำจิตใจของสามเณรอาจารย์โต้งรีบเปล่งคาถาออกมาด้วยจิตอันแน่วแน่ปัญจมังอิละสังชาตังนักโลโหติสัมภโอแสงอันศักดิ์สิทธิ์เปล่งประกายออกมาล้อมรอบมีดหมอของอาจารย์โต้งเอาไว้แต่ทันใดนั้นเงาดำขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงประตูก็ปรากฏขึ้นมันคือร่างของหญิงแก่ในชุดดำที่มีดวงตาแดงกล่ำซึ่งก็คือผีกาที่อาจารย์โต้งเจอมาก่อนหน้านี้นางส่งเสียงร้องแหลมออกมาจนพื้นสั่นสะเทือน ข้าไม่ปล่อยพวกเจ้าไปง่ายๆหรอก น้อยไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำอยากวิญญาณดับสลายนักใช่ไหมข้าจะสงเคราะห์ให้อาจารย์โต้งไม่รอช้าจึงรวบรวมพลังทั้งหมดท่องคาถาต่อเนื่องด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวานเต็มไปด้วยพลังและความศรัทธา โอ้ยพอเถอะอย่าทำข้าเลยข้าถูกอาจารย์ยวงบังคับมา สายไปแล้วผีกะแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกายเจิดจ้าออกมาจากมีดหมอของอาจารย์โต้งนั้นพุ่งเข้าไปปะทะกับผีกะจนมันกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่แล้วก็มีเสียงอันสงบเย็นของสามเณรดังขึ้น ท่านลุงพอเถอะนะ ถือว่าเนนของบิณฑบาต อาจารย์โต้งหันมามองหน้าสามเณรก็ได้เห็นแววตาของความเมตตาสงสารจึงยอมหยุดท่องคาถาแต่สภาพของผีกะก็ล่อแร่เต็มที่ด้วยเช่นเดียวกัน ได้โปรดเถิดเนนน้อยช่วยให้ข้าหลุดพ้นด้วยเถิด เอ้าช่วยก็ช่วยวะงั้นเองก็บอกมาว่าร่างที่แท้จริงถูกสะกดไว้ตรงไหนผีกะดีใจที่ได้หลุดพ้นจึงรีบบอกกับอาจารย์โต้งไปทันที ร่างของฉันถูกเก็บไว้ในศาลเพียงตาใต้ต้นไทรกลางป่านะจ๊ะ เอ็งเข้ามาอยู่ในตลับสีพึ่งของข้าก่อนเช้าแล้วค่อยออกเดินทางกันผีกะรีบสลายร่างกลายเป็นควันดำลอยเข้าไปในตลับสีพึ่งที่อาจารย์โต้งหยิบขึ้นมาจนกระทั่งเวลาใกล้รุ่งอาจารย์โต้งและสามเณรจึงเดินทางออกจากบ้านล้างนั้นเพื่อไปยังจุดหมายต่อไปเนน
เดินตามหลังลุงมาติดๆนะ จะได้ไม่คลาดกันสามเณรพยักหน้ารับส่วนผีกะที่อยู่ในตลับสีพึ่งก็คอยกระซิบบอกทางอาจารย์โต้งเป็นระยะไม่นานนักก็มาเจอกับต้นไทรใหญ่และศาลเพียงตาเก่าคล่ำคล้าตั้งอยู่เมื่ออาจารย์โต้งและสามเณรเดินเข้ามาใกล้ศาลเพียงตาบรรยากาศรอบๆก็กลับเปลี่ยนแปลงไปทันทีอากาศเย็นเยือกแทรกซึมเข้ามาจนเสียดกระดูกและหมอกบางๆค่อยๆลอยขึ้นมาจากพื้นดินรอบๆข้างของอาจารย์โต้งเริ่มเงียบผิดปกติไม่มีเสียงนกเสียงแมลงหรือแม้แต่เสียงลมพัดอาจารย์โต้งสัมผัสได้ถึงความลึกลับบางอย่างที่อบอวลอยู่รอบๆศาลเตรียมใจเอาไว้นะเนนสามเณรกลืนน้ำลายลงคอด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวแต่ก็ยังภาวนาพุทโธอยู่ในใจเพื่อความสงบในขณะที่อาจารย์โต้งค่อยๆเปิดตลับสีพึ่งออกช้าๆพร้อมกับท่องคาถาปลดปล่อยด้วยความสงบนิ่งเสียงกระซิบของผีกะดังแว่วออกมาจากตลับราวกับเธอรู้ว่าการปลดปล่อยครั้งนี้คือโอกาสสุดท้ายแต่ทันใดนั่นเองร่างเงาลึกลับมองไม่ชัดก็ปรากฏขึ้นข้างศาลเป็นวิญญาณชายสูงใหญ่ที่มีดวงตาแดงกล่ำยืนจ้องมองอาจารย์โต้งและสามเณรด้วยความโกรธเกลี้ยวแสดงท่าทางไม่พอใจที่ทั้งสองกล้าล่วงล้ำมายังสถานที่ที่ตนดูแลอยู่เสียงคำรามต่ำดังก้องไปทั่วป่าร่างของชายผู้นั้นสั่นเทิมไปด้วยพลังโทสะและพยายามจะขวางทางไม่ให้อาจารย์โต้งดำเนินพิธีต่อไปข้ามิได้มาหาเรื่องมีแต่เพียงความตั้งใจจะช่วยเหลือวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากหากท่านยังผูกเวรไว้อย่างนี้ก็มีแต่จะทำให้ท่านและนางต้องทุกข์ทรมานไปช่วยกลับชั่วกันมันเรื่องของกูเห็นท่าจะไม่ดีแล้วเนนแบบนี้มันไม่ยอมง่ายๆแน่คงต้องถึงขั้นแตกหักกันแล้วอาจารย์โต้งเตรียมพร้อมเข้าจู่โจมผีเจ้าที่ส่วนวิญญาณเจ้าที่เองนั้นก็ตั้งรับอย่างไม่เกรงกลัวด้วยเช่นกันแต่แล้วจู่ๆสามเณรก็เอ่ยกับอาจารย์โต้งทำให้อาจารย์โต้งต้องหยุดชะงักไปถ้าทำแบบนั้นเราจะไม่สามารถปลดปล่อยใจเราได้เลยลุงเชื่อเนนนะแล้วสามเณรก็ยกมือขึ้นภาวนาสวดแผ่เมตตาด้วยความตั้งใจกลายเป็นกระแสเมตตาอันเย็นช่ำแผ่ออกไปยังวิญญาณของผีเจ้าที่ตนนั้นทำให้ความโกรธที่ครอบงำอยู่ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเจ้าของร่างนั้นด้วยเนนเองก็มีดีเหมือนกันนี่นาสมกับเป็นศิษย์พระตถาคตจากนั้นอาจารย์ต้องก็ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของผีกะอีกครั้งจนกระทั่งดวงวิญญาณนั้นกลายเป็นแสงสว่างลอยไปบนฟ้าหายลับไปจากสายตาแล้วอาจารย์โต้งและสามเณรก็ออกเดินทางจากต้นไทรใหญ่ทิ้งไว้เพียงความสงบเยือกเย็นและความปลดปล่อยที่แท้จริงแต่ในระหว่างทางนั้นจู่ๆอาจารย์โต้งก็หยุดชะงักลงเพราะเบื้องหน้าของอาจารย์โต้งปรากฏพระรูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่นั่นใช่หลวงตาของเนนหรือเปล่าสามเณรมองไปก็พบว่าพระที่นั่งสมาธิอยู่รูปนั้นคือหลวงตาของตนเองจริงๆจึงรีบวิ่งเข้าไปหาด้วยความดีใจแต่ทว่าเมื่อหลวงตาเห็นเนนน้อยนั้นกลับมีสีหน้าไม่ยินดียินร้ายใดๆทำให้อาจารย์โต้งรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อยจึงเอ่ยถามออกไปตรงๆว่าท่านเจอสามเณรที่หลงกันไปท่านไม่ดีใจเหรออาตมาหาได้มีความยินดียินร้ายใดๆอีกแล้วแบบนี้ท่านจะเป็นพระอรหันต์แล้วนะสิอาจารย์โต้งกล่าวทักไปเหมือนกับต้องการยังเชิงหลวงตารูปนั้นแล้วหลวงตาก็แสดงความกระยิมยิ้มย่องออกมาผ่านทางดวงตาอย่างที่อาจารย์โต้งคิดไว้ไม่มีผิดโยมเข้าใจถูกแล้วอาตมาสำเร็จอรหันต์แล้วจริงๆอาจารย์โต้งรู้ได้ทันทีว่าพระรูปนี้ยังไม่ได้สำเร็จอะไรเลย
แม้แต่จะเป็นพระโสดาบันก็ยังไม่ใช่ แต่การที่จะเข้าไปเตือนธรรมดานั้นย่อมไม่ใช่ทางเลือกที่ดี จึงได้คิดแผนขึ้นมาในใจ แล้วกล่าวกับหลวงตาว่า แสดงว่าหลวงตาก็ต้องมีฤทธิ์เยอะนะสิ ไหนลองเนรมิตช้างตกมันให้ผมดูหน่อย แล้วลองบังคับให้มันวิ่งมาทางนี้ด้วยนะ หลวงตาชราหลับตาลงเนรมิตช้างพลายตัวใหญ่ที่กำลังตกมันขึ้นมา แล้วใช้พลังจิตบังคับช้างตัวนั้นให้วิ่งเข้ามาหาตนและอาจารย์โต้งทันทีที่ช้างพลายตัวนั้นใกล้จะพุ่งเข้ามาถึงหลวงตาชราก็เกิดกลัวนิมิตของตนเองขึ้นมาจึงทำท่าที่จะลุกหนีแต่ก็ถูกอาจารย์โต้งคว้าข้อมือเอาไว้ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นว่าหลวงตาพระอรหันต์คือผู้ปราศจากความกลัวไม่ใช่หรือแต่ทำไมท่านถึงยังมีความกลัวอยู่เล่าหลวงตาพลันระลึกได้ถึงความเย่อหยิ่งที่ตนเองมีอยู่และเข้าใจว่าตัวเขาไม่ได้สำเร็จในธรรมอย่างแท้จริงตามที่เคยหลงเชื่อด้วยใจที่อ่อนน้อมหลวงตาก็เอ่ยขึ้นเบาๆขอบใจโยมที่เตือนสติอาตมาในครั้งนี้การหลงคิดว่าตนบรรลุธรรมทั้งที่ยังห่างไกลจากหนทางที่แท้จริงเป็นสิ่งที่อาตมาหลงไปนานนักเมื่อเห็นหลวงตากลับมามีความสงบและตั้งมั่นในการปฏิบัติอาจารย์โต้งก็ขอกราบลาหลวงตาพร้อมกับเดินทางต่อด้วยความรู้สึกเบิกบานที่ได้ช่วยนำพาอีกผู้หนึ่งให้ก้าวข้ามความหลงในหนทางธรรมอาจารย์รอข้าด้วยข้ามาแล้วอาจารย์โต้งยิ้มกว้างเมื่อเห็นศิษย์รักของตนวิ่งเข้ามาหาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มความเหนื่อยล้าที่ผ่านมาล้วนจางหายไปสิ้นปลิวเองก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่ได้กลับมาอยู่เคียงข้างอาจารย์ผู้เปรียบเสมือนดังพ่ออีกครั้งในหมู่บ้านชนบทแห่งนี้มีสมภารชรารูปหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและว่านยาหลากหลายชนิดทว่าเรื่องที่เล่าลือกันอย่างแพร่หลายกลับไม่ใช่เพียงความรู้ด้านว่านยาของท่านหากแต่เป็นอิทธิฤทธิ์และเวทมนต์คาถาอันเข้มขลังที่ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์อย่างหาผู้ใดเปรียบได้ยากท่านสมภารช่วยลูกข้าด้วยเถิดจู่ๆมันก็ผอมลงไปทุกวันข้าวปลาไม่กินแต่พอตกกลางคืนกลับมีแรงเหมือนกับผู้ชายร้องจะกินแต่ของดิบสมภารชราจ้องไปในดวงตาของหญิงสาวที่ตอนนี้ในตาเหลือกลอยไร้แววตาของการมีชีวิตแสดงว่าบรรดาเครื่องในต่างๆคงถูกกินจนหมดสิ้นแล้วโยมทำใจเถอะนะลูกสาวของโยมน่ะไม่อยู่แล้วถ้าอาตมาไล่ผีที่สิงร่างนี้ไปก็จะเหลือแต่เพียงร่างไร้วิญญาณเท่านั้นชายผู้เป็นพ่อได้ฟังก็ร้องไห้จนน้ำตาไหลเป็นเผาเตาแต่ก็ยังคงยืนยันที่จะให้สมภารชราไล่ผีร้ายที่มาสิงสู่กัดกินลูกสาวของตนจะได้นำร่างนั้นไปทำพิธีทางศาสนาต่อไปเพื่อให้ดวงวิญญาณของลูกสาวสงบสุขเมื่อทราบเจตนาของผู้เป็นพ่อสมภารชราก็พยักหน้ารับพร้อมกับยกไม้เท้าของท่านขึ้นมาบริกรรมพระคาถาอิติปิโสภควายะมะลาชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทันทีที่ท่องคาถาจบร่างของหญิงสาวก็ร้องโอดโอยด้วยเสียงแหบตามหน้าขนลุกก่อนที่จะสั่นกระตุกอย่างรุนแรงปากค่อยๆง้างออกอย่างช้าๆแล้วก็มีกลุ่มควันสีดำค่อยๆไหลออกมาจากปากตามมาด้วยกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบลงเหลือทิ้งไว้แต่เพียงร่างไร้ชีวิตและเสียงร่ำไห้ของผู้เป็นบิดาภาพเบื้องหน้านั้นช่างน่าสลดหดหู่ยิ่งนักท่านสมภารได้แต่ทอดถอนใจคิดในใจว่า
หากบิดาของเด็กพามาเร็วกว่านี้ชีวิตน้อยๆนี้อาจจะยังคงอยู่เมื่อความคิดนี้แล่นผ่านจิตใจท่านสมภารจึงตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคือการรับศิษย์ผู้หนึ่งเพื่อเป็นตัวแทนของท่านในการเดินทางไปช่วยเหลือพวกชาวบ้านและหวังว่าจะไม่มีสิ่งใดสายเกินไปดังเช่นในวันนี้รุ่งเช้าของวันถัดมาสัปเหร่อประจำวัดตีของเสียงดังก้องไปทั่วหมู่บ้านพร้อมประกาศเจตนารมณ์มันแน่วแน่ของท่านสมภารให้ชาวบ้านได้รับรู้และเข้าใจอ้าวพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายตอนนี้ท่านสมภารต้องการรับลูกศิษย์ใครที่มีลูกหลานก็ช่วยกันกระจายข่าวออกไปหากใครผ่านการทดสอบก็จะได้เป็นลูกศิษย์ของท่านสมภารโอ้ใครได้เป็นศิษย์ท่านสมภารก็นับเป็นบุญนันยิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าใครขอเรียนวิชาล้วนแต่ถูกท่านปฏิเสธแล้วตาพุธพอจะรู้หรือไม่ว่าท่านสมภารจะทดสอบกันแบบใดก็ไม่มีอะไรมากนะท่านบอกว่าหากใครสามารถนั่งสมาธิในป่าช้าหลังวัดได้สุดคืนก็จะรับคนนั้นเป็นลูกศิษย์เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงนี้สีหน้าทุกคนกับพลันซีดเผือกเพราะในสมัยก่อนป่าช้ามักถูกใช้เป็นที่ฝังศพของผู้ที่เสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติหรือที่เรียกว่าตายโหงซึ่งเรื่องราวความเฮี้ยนของสถานที่แห่งนี้ก็เลื่องลือไปทั่วโดยเฉพาะความเฮี้ยนของผีอีเย็นหญิงที่ตายทั้งกลมและเพิ่งถูกนำมาฝังไว้เมื่อไม่นานมานี้ป่าช้าหลังวัดที่ลือกันว่าขนาดพระธุดงค์ไปปรากฏก็ยังทิ้งกฎวิ่งหนีป่าราบนั่นน่ะเหรอก็ที่นั่นแหละมีที่เดียวเท่านั้นละในที่สุดข่าวของท่านสมภารชราประกาศรับลูกศิษย์ก็แพร่สะพัดไปทั่วแต่พอรู้ว่าต้องผ่านด่านทดสอบจิตใจสุดหินแล้วต่างก็สายหน้าไม่กล้าไปทดสอบกันนับเป็นโอกาสอันดีแล้วที่ท่านสมภารประกาศรับลูกศิษย์เจ้ายวงลองไปทดสอบดูเถอะนะเพราะข้าเองก็ไม่มีอะไรจะสอนอีกแล้วขอรับอาจารย์ว่าแต่ไอ้โต้งล่ะครับอาจารย์จะให้ไปกับฉันด้วยไหมไอ้โต้งน่ะเหรอวันๆเอาแต่เที่ยวเล่นขืนส่งไปก็เสียชื่อสำนักอาจารย์เก่าหมดนะสิวะโต้งได้ยินวาจาที่อาจารย์ของตนว่ากล่าวก็ไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเพราะเมื่อเทียบกันแล้วก็เป็นจริงอย่างที่อาจารย์ว่ายวงนั้นมุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนทุกสรรพวิชาจนถึงขั้นอุกฤษไม่ยอมรับยอมนอนส่วนตนเองนั้นแม้จะพยายามแล้วแต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับยวงเลยแม้แต่น้อยจึงไม่แปลกใจที่อาจารย์จะรักเจ้ายวงมากกว่าให้มันไปกับข้าเถอะนะอาจารย์แม้จะไม่ได้เป็นศิษย์ของท่านสมภารวัดป่าแต่ก็ได้เปิดหูเปิดตากับเขาบ้างเอ็งนี่มันมีน้ำใจกับเพื่อนกับฝูงนักถ้าดูเอ็งไม่ผิดจริงๆไอ้โต้งเอ็งก็อย่าไปทำเด๋อๆดาๆให้เสียชื่อสำนักของข้าล่ะดูเจ้ายวงเป็นตัวอย่างเข้าใจไหมโต้งพยักหน้ายิ้มรับให้กับอาจารย์แม้จะรู้ว่ายวงนั้นไม่ได้ห่วงหรือว่าหวังดีอะไรกับตนเองการที่ลากตนไปด้วยนั้นก็เพียงเพื่อให้เป็นข้อเปรียบเทียบกับตัวเองเท่านั้นแต่สำหรับโต้งแล้วก็ไม่เคยถือสาอะไรยวงเลยแม้แต่น้อยกลับภูมิใจเสียมากกว่าที่มีเพื่อนร่วมสำนักที่เก่งกาจแบบยวงแล้วทั้งสองก็ออกเดินทางไปเพื่อทดสอบจิตใจของตนโดยที่ไม่รู้เรื่องราวความเฮี้ยนของผีอีเย็นเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งได้มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ในร้านชำแห่งหนึ่งของหมู่บ้านชาวบ้านหลายคนกำลังนั่งล้อมจิบกาแฟแลกเปลี่ยนข่าวสารกันตามวิถีชีวิตเรียบง่ายของชนบทและหัวข้อสนทนาในวันนี้ก็ไม่พ้นเรื่องการทดสอบรับลูกศิษย์ของท่านสมภาร
ซึ่งกำลังเป็นที่กล่าวขานไปทั่วหมู่บ้านข้าอุตส่าห์ทุ่มหมดหน้าตักคิดว่าคนนี้ต้องรอดแน่ๆเห็นแขวนพระมาพวงเบ้อเร่อที่ไหนได้ยังไม่ทันเที่ยงคืนก็วิ่งหนีปลาลาบไปแล้วตอนนี้สงสัยไปรอคิวให้ท่านสมภารรดน้ำมนต์อยู่ต้องได้ยินบทสนทนาที่ชาวบ้านคุยกันก็เริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีต่างกันกับยวงที่แสดงสีหน้ามั่นใจออกมาอย่างเด่นชัดก่อนที่จะหัวเราะดังๆออกมา พวกน้าเตรียมเอาเบี้ยคืนกันได้เลยคืนนี้ข้าจะเป็นคนอยู่จนกระทั่งรุ่งสางเองยวงแสดงความมั่นใจจนออกนอกหน้าสร้างความหน้าหมันไส้ให้กับชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นไม่น้อยแต่พวกชาวบ้านก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่มีคนมาทดสอบก็มีแต่ยวงเท่านั้นที่แสดงความมั่นใจเช่นนี้ได้จึงพากันทุ่มหมดหน้าตากแทบทุกคนแล้วในค่ำคืนเงียบสงัดก็มาเยือนแสงตะเกียงลิบหรี่ส่องนำทางโต้งและยวงก้าวตามสัปเหร่อวัดมาติดๆแต่ถ้าสังเกตให้ดีๆแสงตะเกียงนั้นก็จะสั่นระลิกตามมือของผู้ถือไปด้วยเพราะความหวาดกลัวที่ไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองอ้าวเอ็งนั่งอยู่ตรงนี้ส่วนเอ็งก็ไปนั่งอยู่ข้างๆเจดีย์ล้างโนนใครอยู่ได้สุดคืนโดยไม่ลุกหนีไปก่อนคนนั้นก็จะได้เป็นศิษย์ท่านสมภารส่วนข้าขอตัวก่อนพูดจบสัปเหร่อชราก็ถือตะเกียงใส่เกียร์ม้าวิ่งหน้าตั้งโดยไม่หันกลับมามองไอ้โต้งมึงไปนั่งที่หลังเจดีย์ล้างส่วนกูจะนั่งอยู่ตรงนี้เองแต่บอกเอาไว้ก่อนนะถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะกูไม่ช่วยนะเว้ยต้องรีบเดินไปที่เจดีย์ล้างก่อนที่จะสำรวจรอบๆบรรยากาศนั้นหนาวเย็นเสียแทงกระดูกแต่ก็เทียบกับความกลัวในจิตใจไม่ได้เลยโต้งสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะนั่งลงข้างเจดีย์ล้างนั้นเสียงหมาหอนดังแว่วมาไกลๆบรรยากาศรอบๆเริ่มเปลี่ยนไปโต้งรีบท่องคาถาเบิกเนตรเพื่อให้ตนสามารถมองเห็นวิญญาณจะได้ตั้งรับได้ถูกจากนั้นก็ตามมาด้วยคำบริกรรมว่าเมตตาคุณนางอรหังเมตตาเมตตาคุณนางอรหังเมตตาทันใดนั้นวิญญาณของผีอีเย็นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าโต้งแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ด้วยความที่โต้งบริกรรมพระคาถาจนจิตเป็นสมาธิจึงทำให้ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใดข้ามาเพื่อทดสอบเป็นศิษย์ท่านสมภารไม่ได้มีจิตคิดร้ายแต่อย่างใดส่วนบุญใดหรือกุศลใดที่เกิดจากการบำเพ็ญภาวนานี้ข้าก็ขออุทิศให้เจ้าและลูกในท้องด้วยเถิดผีเย็นที่ตอนแรกแสดงสีหน้าโกรธแค้นเอาเรื่องก็ได้เปลี่ยนท่าทีไปแล้วกับหน้ามือเป็นหลังมือเพราะได้รับบุญกุศลที่ต้องอุทิศให้แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆหายไปส่วนทางด้านของยวงนั้นเมื่อนั่งสำรวมจิตเพื่อเปิดตาในแล้วก็ดึงมีดหมอออกมาท่องมนต์พระคาถาแล้วก็ปักมีดหมอลงพื้นอย่างแรงเสียงกรีดร้องดังระงมก้องป่าช้าบรรดาพูดผีทั้งหลายต่างหวาดกลัวหนีหายกันไปบางตนที่กำลังบุญอ่อนนั้นก็ถึงกับวิญญาณแตกสลายไปเลยก็มี ทีนี้กูรู้ฤทธิ์ของข้ากันหรือยังใครแน่จริงก็เข้ามาได้เลยทันใดนั้นร่างของผีเย็นก็ปรากฏตัวขึ้นใบหน้าแสดงถึงความเครียดแค้นออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็ค่อยๆเดินมาทางยวงอย่างช้าๆบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความอาถรรพ์แต่ยวงเองก็สยะยิ้มพร้อมกับชูมีดหมอขึ้นดีเห็นเฮี้ยนแบบนี้แหละดีรีบๆเข้ามาเดี๋ยวกูจะช่วยเอาลูกออกให้ กับอีแค่ไม่ถือเล่มเดียวจะทำอะไรกูได้ทันทีที่สิ้นเสียงขู่ของผีอีเย็นแสงสว่างก็เปล่งออกมาจากมีดหมอพุ่งเข้าใส่ผีอีเย็นในทันทีเปลวไฟ
ลุกท่วมร่างของผีอีเย็นเสียงกรีดร้องยาวแหลมดังสนั่นลั่นป่าช้าเป็นยังไงล่ะมีดทื่อๆของกูมึงจงอยู่เฝ้าป่าช้าที่นี่ไปชั่วกับชั่วกันเถิดหลวงแทงมีดหมอลงไปในดินอีกครั้งพร้อมกับท่องมนต์คาถารัวเร็ววิญญาณผีเย็นที่เล่าร้องด้วยความเจ็บปวดวิญญาณสลายไปที่สุดแสงแห่งตะวันรุ่งก็สาดส่องท้องฟ้าหลวงเห็นดังนั้นจึงหยุดท่องคาถาพร้อมกับเก็บมีดหมอกลับไปในเช้าของวันนั้นเองที่ร้านของชำเจ้าเดิมบรรดาชาวบ้านต่างพูดคุยกันถึงเรื่องที่มีคนผ่านการทดสอบได้พร้อมกันถึง2 คนและในตอนนี้ทั้ง2 คนก็ได้ถูกท่านสมภารเรียกเข้าไปพบแล้วกราบนมัสการครับท่านสมภารกระผมชื่อยวงส่วนเพื่อนของกระผมชื่อโต้งครับเจริญพรโยมทั้งสองการที่โยมทั้งสองสามารถผ่านการทดสอบของอาตมาได้นับว่ามีจิตที่เข้มแข็งสามารถเรียนวิชาของอาตมาได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าอาตมาสามารถรับสิทธิ์ได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นยวงมองมาทางโต้งอย่างกระยิ้มย่องแล้วก็กล่าวกับท่านสมภารว่าไอ้โต้งมันไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่านสมภารเอาแต่นั่งภาวนาอะไรก็ไม่รู้จนกระทั่งรุ่งสางส่วนกระผมเองนั้นปราบข่มดวงวิญญาณทุกดวงในป่าช้าแม้แต่ผีอีเย็นที่ว่าเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนาก็เล่นซะจนดวงวิญญาณแตกสลายยวงเริ่มสาธยายคุณวิเศษและผลงานของตนให้กับท่านสมภารฟังแต่สมภารชรากลับมีใบหน้าที่เรียบเฉยไม่สนใจคำพูดของยวงเลยแม้แต่น้อยรอจนกระทั่งยวงพูดจบท่านจึงได้หันมามองทางโต้งพร้อมกับยิ้มให้ด้วยความเมตตาโยมชื่อโต้งใช่ไหมใครเป็นคนสอนให้โยมภาวนาเมตตาเป็นพระธุดงค์รูปหนึ่งที่กระผมบังเอิญได้เจอในป่าท่านเมตตาสอนให้แล้วกระผมก็สวดท่องมนต์บทนี้มาตลอดครับท่านสมภารสมภารชรายิ้มอย่างอบอุ่นพร้อมกับพยักหน้ารับก่อนที่จะเอ่ยกับโต้งไปว่าเรียกอาตมาว่าอาจารย์เถิดนะอย่าเรียกว่าสมภารเลยโต้งได้ยินดังนั้นก็ถึงกับนิ่งอึ้งไปส่วนยวงก็มีท่าทีไม่พอใจอย่างชัดเจนจนถึงขนาดลืมตัวลุกขึ้นมาชี้หน้าสมภารชราทำไมท่านตัดสินแบบนี้ข้าต่างหากที่มีมนต์ขลังสามารถสยบบรรดาผีเฮี้ยนต่างๆลงได้เทียบกับมันแล้วข้าเหนือกว่าเห็นนะท่านที่โยมพูดมานั้นไม่ผิดหรอกเพียงแต่อาตมาอยากได้ลูกศิษย์ที่มีเมตตาจิตมากกว่าลูกศิษย์ที่คอยแต่จะใช้อำนาจที่มีข่มเหงรังแกผู้อื่นก็เท่านั้นแหละโยมในเมื่อโลกมันลำเอียงแบบนี้ข้าไอ้ยวงจะขอเดินตามทางแห่งอำนาจและควายคว้าทุกอย่างมาด้วยตัวของข้าเองแล้วมึงดูกูให้ดีนะไอ้โต้งสักวันกูจะกลับมาเหยียบมึงให้จมดินนับตั้งแต่นั้นมาโต้งก็ไม่เคยเจอยวงอีกเลยจนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปเนิ่นนานณป่าผีขโมดดงนี้โชคชะตาก็ได้นำพาทั้ง2 คนต้องมาเจอกันในที่สุดณอาสมที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศอันอับทึบกองไฟใหญ่ได้ถูกจุดขึ้นที่ลานด้านหน้าอาจารย์ยวงยืนพนมมือท่องคาถางึมงำอยู่หน้ากองไฟนั้นเปลวไฟค่อยๆลุกโหมขึ้นมาตามความแรงของคาถาแล้วอาจารย์ยวงก็โยนอะไรบางอย่างลงไปในกองไฟนั้นจงตื่นขึ้นมารับใช้ข้าบัดเดียวนี้เสียงคลืดคลาดดังมาจากใต้ดิน
พื้นดินสั่นสะเทือนแล้วก็กำลังแยกตัวออกบรรดาสัตว์ป่าต่างพร้อมใจกันเงียบเสียงลงโดยไม่ได้นัดหมายในนั้นมีแมงมุมตัวใหญ่ไต่ขึ้นมาจากกองไฟนั้นแล้วกับโผล่ขึ้นมาจากขุมนรกก็ไม่พานรูปร่างลักษณะของมันนั้นเหมือนกับแมงมุมในโลกนี้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะความใหญ่ยักษ์นั้นยิ่งทำให้มันดูหน้าขนพองสยองกล้าวมากยิ่งขึ้นอาจารย์ยวงยืนหายใจหอบทีแสดงเห็นว่าต้องใช้พลังจิตไม่น้อยในการอัญเชิญแมงมุมยักษ์นี้ออกมาเจ้าจงเล่งไปยังทิศหรดี แล้วเอาตัวพวกมันมาเป็นเครื่องสังเวยให้ข้าแมงมุมยักษ์ยืนยกขาหน้าขึ้นสุดตัวก่อนที่จะกลับมายืน8 ขาอีกครั้งเหมือนกับมันรับรู้ได้ถึงคำสั่งของอาจารย์ยวงพร้อมกับเดินไปทางทิศที่อาจารย์ยวงบอกก่อนที่จะมุดดินหายไปเสียงประทุของฟืนในกองไฟทำลายความเงียบสงบลงทำให้อาจารย์โต้งตื่นจากภวังค์แห่งอดีตที่ตนได้เล่าให้ปลิวฟังที่แท้อาจารย์ก็เป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับอาจารย์ยวงอาจารย์โต้งพยักหน้ารับแต่ในขณะที่กำลังจะพูดตอบกลับปลิวไปนั้นจู่ๆบรรยากาศอันเงียบสงบก็เริ่มเปลี่ยนไปแบบกระทันหันอาจารย์โต้งรีบดึงมีดหมอออกมาตามสัญชาตญาณแต่ก็ไม่ทันการเสียแล้วเพราะด้านหลังของอาจารย์โต้งมีเงายักษ์ของแมงมุมปรากฏอยู่อาจารย์ระวังข้างหลังแมงมุมยักษ์ยืนขึ้นพร้อมกับจู่โจมอาจารย์โต้งไปทันทีอาจารย์โต้งที่ไม่ได้ทันตั้งตัวจึงล้มลงไปตามแรงของแมงมุมยักษ์แล้วพิษของมันก็ฉีดเข้าไปในตัวของอาจารย์โต้งทำให้อาจารย์โต้งเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสหลิวรีบคว้าปืนลูกซองยิงเข้าไปในระยะเผาขนแต่กระสุนของปืนนั้นก็ไม่ละคายผิวของแมงมุมยักษ์เลยแม้แต่น้อยหลิวเบิกตากว้างเมื่อเห็นกระสุนปืนลูกซองไม่สามารถหยุดยั้งแมงมุมยักษ์ได้มันหันขาคู่หน้าที่ยาวและแหลมเหมือนกับพอกเข้ามาหาปลิวถอยกรูดพยายามควบคุมสติแล้วมองไปรอบๆเพื่อหาทางหนีหรืออาวุธที่อาจจะใช้ได้จริงด้วยเรามีงานกระเด็นที่หลวงปู่ให้ไว้อยู่นี่ปลิวรีบหยิบงานกระเด็นออกมาถือเอาไว้เพียงแค่นั้นรัศมีของความคมปราบก็แผ่ออกมาทำให้แมงมุมยักษ์ชะงักไปครู่หนึ่งอาจารย์โต้งจึงอาศัยจังหวะนี้พยายามยกมีดหมอขึ้นสะกดคำบริกรรมคาถาด้วยเสียงอันสั่นเทาเนื่องจากความเจ็บปวดจากพิษที่ได้รับสังวิสุโลปุสะภุพะแสงจากมีดหมอส่องประกายความศักดิ์สิทธิ์ออกมาครอบร่างของอาจารย์โต้งเอาไว้ทำให้แมงมุมยักษ์ไม่อาจทำอะไรอาจารย์โต้งได้แต่แสงนั้นก็ค่อยๆจางลงเรื่อยๆตามอำนาจจิตของอาจารย์โต้งไอ้ปลิวรีบหนีไปตอนที่ยังมีเวลาไม่ต้องห่วงข้าแหมอาจารย์เล่นบทพระเอกอีกแล้วคนอย่างฉันเนี่ยน่าจะวิ่งหนีทิ้งให้อาจารย์เผชิญภัยแต่เพียงผู้เดียวพูดจบปลิวก็กำงากำจัดไว้ในมือแน่นพร้อมกับกำหนดจิตตามที่หลวงปู่แห่งมิติลี้ลับบอกวิธีใช้งากำจัดนั้นให้เจ้ากำเอาไว้ในมือแล้วสวดอธิษฐานจิตด้วยพลังแห่งพุทธคุณก็จะโดนบันดาลให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเจ้าก็จะได้รู้เองเสียงของหลวงปู่ดังก้องอยู่ในจิตของปลิวและหลวงปู่ก็ยังกำชับด้วยว่าสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นขอให้ใช้ในยามที่คับขันจริงๆซึ่งในตอนนี้มีชีวิตของอาจารย์โต้งเป็นเดิมพันก็นับว่าเป็นเวลาคับขันสำหรับปลิวแล้วทันใดนั้นแสงก็สว่างเรืองรองออกมาจากมือของปลิวรีบโยนงากำจัดลงพื้นทำให้เกิดเสียงดังกำพนาดขึ้นแผ่นดินสั่นสะเทือนเหมือนกับช้างโคลงใหญ่วิ่งมาก่อนที่จะปรากฏช้างสี่งาขึ้นยืนประจันหน้ากับแมงมุมยักษ์ตัวนั้นแมงมุมยักษ์แม้จะตัวใหญ่แต่ฉะไหนเลยจะสู้ขนาดของช้างได้
จึงถูกช้างสี่งาตัวนั้นกระทืบจมดินจนร่างสลายกลายเป็นควันไปทำให้ทั้งศิษย์และอาจารย์ต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอก ขอบใจเองมากนะปลิวถ้าไม่ได้ของดีของเองละก็ข้าก็คงสิ้นชื่อไปแล้วไม่นึกเลยว่าไอ้ยวงมันจะมีวิชาต้องห้ามนี้ดูท่าว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า อาจารย์โต้งสำลักออกมาเป็นเลือดเพราะถึงแม้แมงมุมยักษ์จะตายไปแล้วแต่พิษของมันก็ยังคงอยู่ในตัวของอาจารย์โต้งปลิวจึงรีบเข้าไปดูอาการของอาจารย์โต้งพร้อมกับหยิบยาแก้พิษออกมาอาจารย์ไม่ต้องกลัวฉันมียาดีถ้าเอ่ยชื่อไปใครๆก็ต้องรู้จักนั่นก็คือแซมบักทุยไอ้ปลิวนี่มันใช่เวลามาเล่นไหมวะหยอกๆนะอาจารย์ความจริงแล้วฉันมีว่านไพรดำที่ได้มาจากมิติลี้ลับต่างหาก เมื่ออาจารย์โต้งกินว่านไพรดำเข้าไปสีหน้าที่ซีดเซียวจากพิษเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาแม้จะยังไม่เต็มที่แต่ก็พอที่จะทำให้เขาขยับได้อีกครั้ง ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะแหบพร่าดังก้องมาแต่ไกลแล้วก็สายลมแห่งความชั่วร้ายพัดผ่านมาถึง หนังยังคงเหนียวเหมือนเดิมนะไอ้ตองอาจารย์ยวงปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับดวงตาที่เลืองแสงสีแดงฉานความกดดันจากพลังอาคมของอาจารย์ยวงแผ่ออกมาจนปลิวรู้สึกเหมือนกับถูกกดทับไอ้ยวงปล่อยวางเรื่องราวต่างๆซะเถอะกำหนักจะได้เป็นเบาอาจารย์ยวงหันมาสะแยะยิ้มให้พร้อมกับเดินเข้าไปหาอาจารย์โต้งช้าๆไม่เจอกันตั้งนานฝีปากกล้าขึ้นนี่ไอ้โต้งแต่ก็คงจะมีดีแค่ปากเท่านั้นแหละสภาพในตอนนี้ของมึงคงจะพอสู้ได้แค่ผีชั้นต่ำเท่านั้นพูดจบอาจารย์ยวงก็สะบัดมือขึ้นเรียกบรรดาวิญญาณของผีขโมดในบริเวณนั้นออกมาจากพื้นกลายเป็นลูกไฟสีเขียวสว่างหมุนรอบๆตัวของอาจารย์ยวงก่อนที่จะส่งดวงวิญญาณของผีขโมดเหล่านั้นพุ่งเข้าไปกระแทกทั้งสองคนในทันทีปลิวกระเด็นไปชนกับต้นไม้ใหญ่จนจุกส่วนอาจารย์โต้งที่พอจะตั้งรับได้บ้างก็ยกมีดหมอขึ้นมาป้องกันเอาไว้เข้ามาไอ้ยวงให้เรื่องทั้งหมดมันจบลงในวันนี้เถอะอาจารย์โต้งตะโกนออกมาด้วยความดุดันแม้จะรู้ว่าร่างกายไม่สมบูรณ์การต่อสู้ระหว่างสองอาจารย์ก็เริ่มต้นขึ้นอาจารย์โต้งชูมีดหมอขึ้นพร้อมกับไล่คาถาแสงอันศักดิ์สิทธิ์พลันระเบิดออกมาจากตัวมีดเหงื่อการไหลออกมาจากใบหน้าของอาจารย์โต้งแสดงถึงการใช้สมาธิในขั้นสูงแล้วอาจารย์โต้งก็วาดมีดผ่านอากาศออกไปแสงที่เปลี่ยนไปด้วยพลังคมปราปาถันพุ่งเข้าไปทั้งอาจารย์ยวงแต่ทว่าแสงนั้นจู่ๆก็หายวับไปในอากาศแล้วกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นวิชามีดหมอมหาปราบของอาจารย์ก้าวเหรอนับว่าเองใช้ได้ถึงขั้นสูงสุดแล้วแต่วิชานี้มันใช้ไม่ได้ผลกับผู้ที่เป็นอาจารย์หรอก ทันใดนั้นที่ด้านหน้าของอาจารย์ยวงก็ปรากฏร่างหนึ่งขึ้นค่อยๆผุดขึ้นมาจากพื้นดินช้าๆกลิ่นเหม็นเน่าลอยฟุ้งไปในอากาศทันทีรอบๆร่างศพนั้นเต็มไปด้วยรังสีอำมหิตจนอาจารย์โต้งแทบจะหายใจไม่ออกแล้วร่างศพที่ผุดขึ้นมานั้นก็ถือมีดหมอชูขึ้นฟ้าในท่าเดียวกับอาจารย์โต้งแบบไม่มีผิดเพี้ยนพร้อมกับวาดพลังพานอากาศมาทางอาจารย์โต้งแม้ว่าอาจารย์โต้งจะตั้งรับเอาไว้แล้วแต่พลังนั้นก็ยังคงพุ่งเข้ามากระแทกอาจารย์โต้งจนต้องล้มลงหงายหลังลงไปอยู่ดีนี่มันวิชามีดหมอมหาปราบแถมเป็นระดับที่สูงกว่าข้าอีกด้วย
ถูกแล้วไอ้โต้งจะไม่ให้สูงกว่าวิชาของเองได้ยังไง ลองดูร่างศพนั้นดีๆสิอาจารย์โต้งพิจารณาอยู่สักพัก แต่เมื่อรู้แล้วก็ถึงกับต้องสะดุ้งตกใจในทันทีท่านอาจารย์ก้าว นับว่าเป็นลูกศิษย์ที่ดีที่ยังไม่ลืมครูบาอาจารย์มึงไอ้ยวงมึงทำอะไรกับอาจารย์ก้าวมึงไม่เคยได้ยินเลยตองหากอยากสำเร็จสุดยอดวิชาไสยเวทสิ่งที่ต้องทำอย่างสุดท้ายก็คือกินเนื้อของอาจารย์ผู้สอนวิชานั้นถูกต้องแสนรู้จริงๆเลยนะมึง แม้ว่าอาจารย์โต้งจะถูกอาจารย์ก้าวดุด่าต่างๆนานาแต่ทว่าอาจารย์โต้งก็รักและเคารพบูชาอาจารย์ก้าวดุจดังบิดาของตนแม้ว่าจะกลายเป็นสภาพร่างศพไปแล้วตนก็ไม่อาจที่จะทำร้ายครูบาอาจารย์ได้จึงยืนนิ่งสำรวมจิตยอมทิ้งชีวิตเพื่อบูชาครูร่างศพของอาจารย์ก้าวกำมีดหมอที่เปล่งประกายไว้แน่นพร้อมกับกระโจนเข้ามาทางอาจารย์โต้งอาจารย์ปลิวร้องเสียงหลงเมื่อเห็นอาจารย์โต้งค่อยๆซุดตัวลงส่วนอาจารย์ยวงก็ยืนหัวเราะด้วยความสะใจอยู่ข้างๆสำหรับเป็นไอ้โต้งจิตใจอ่อนแอแบบนี้จะไปทำอะไรสำเร็จได้ตายภายใต้มีดหมอของอาจารย์ตัวเองก็นับว่าเป็นเกียรติแล้วต่อไปก็จัดการลูกศิษย์ของมันจะได้ล้างบางกันไปเลยร่างศพของอาจารย์ก้าวหันควับมาทางปลิวพร้อมกับถือมีดหมออาคมวิ่งเข้ามาด้วยความเร็วปลิวจึงรีบยิงสวนออกไปหลายนัดกระสุนพุ่งเฉียดร่างศพนั้นไปมาโดยไม่สามารถทำอันตรายอะไรได้เลยกระสุนธรรมดาทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้โต้งมันสอนลูกศิษย์ของมันมายังไงวะ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงคลื่นดังสนั่นพร้อมกับกิ่งไม้ผุๆท่อนใหญ่หล่นลงมาทับร่างศพของอาจารย์ก้าวเอาไว้จนไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้อีกข้าไม่ได้เล็งที่ร่างศพนั้นแต่แรกแล้วอาจารย์โต้งบอกข้าเสมอว่าให้รู้จักใช้สมองพลิกแปลงวิชาไปตามเหตุการณ์ท่านต่างหากล่ะที่เอาแต่ฝึกฝนจนลืมรับสมองไปแล้วน้อยไอเด็กเว้นปากเก่งนักมึงเจอดีแน่อาจารย์ยวงพุ่งเข้ามาหาปลิวสุดกำลังทั้งสองมือมีแสงสีแดงเลือดระบายออกมาหากใครโดนแสงนี้เข้าไปก็คงจะตกตายไปเพราะคุณใส่อวิชชาอย่างแน่นอนแต่ปลิวกลับยืนนิ่งสงบไม่เคลื่อนไหวสายตาจ้องมองอาจารย์ยวงไม่กระพริบแต่พออาจารย์ยวงใกล้จะมาถึงปลิวจู่ๆก็มีแสงเรืองรองออกมาจากพื้นดินจนเกิดเป็นช่องว่างของประตูมิติขึ้นมาเหลือเขาเลยอาจารย์ยวงอุทานออกมาด้วยความตกใจแต่ก็ไม่อาจจะหยุดฝีเท้าของตนเองลงได้ทันจึงหลุดเข้าไปในมิติลี้ลับที่เหลือเขาหลงสร้างขึ้นมาแล้วประตูมิตินั้นก็ถูกปิดลงไปในทันทีปลิวยกมือขึ้นปาดเหงื่อที่หน้าผากหัวใจเต้นระทึกเพราะแผนที่ตนคิดเอาไว้นี้จะพลาดไม่ได้เลยแม้แต่น้อยโชคดีที่มีเครือเขาหลงขึ้นอยู่แถวนี้พอดีไม่งั้นล่ะก็ได้ตายคามืออาจารย์ยวงมันแน่ๆลิ้วรีบวิ่งไปหาอาจารย์โต้งที่นอนพิงต้นไม้หายใจรวยลิ้นอยู่อาจารย์ข้ามาแล้วไม่ต้องห่วงนะแผลแค่นี้ยาของข้าเอาอยู่ยาอะไรของเองอีกวะก็เบตาดีนไงอาจารย์โต้งหัวเราะออกมาจนลืมความเจ็บปวดไปพักหนึ่งแล้วก็ถามปลิวไปว่าแล้วไอ้ยวงมันจะเป็นยังไงบ้างในมิติลี้ลับนั้นไม่ต้องห่วงหรอกอาจารย์ฤาษีท่านมีเมตตาจิตสูงอยู่นะภายในมิติลี้ลับอาจารย์ยวงกำลังหันลี้หันขวาง
สับสนกับสภาพป่าในบริเวณรอบๆอยู่จู่ๆก็มีลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งตกลงมาใส่จนถึงกับลงไปนอนดิ้นทุรนทุราย และไม่ว่าอาจารย์ยวงจะใช้วิชาอะไร ก็ไม่สามารถที่จะดับไฟนี้ลงได้ จากนั้นมีฤาษีชราค่อยๆเหาะลงมายืนอยู่ตรงหน้าของอาจารย์ยวงพร้อมกับพูดว่าหลวงปู่พูดไว้ไม่มีผิดว่าจะมีคนที่รังแกลูกศิษย์ของท่านโผล่ออกมาให้ข้าต้อนรับอย่างสมเกียรติหน่อยข้าจะได้แล้วนะหลวงปู่ฤาษีชรากอดอกลอยตัวเหนือพื้นพลางหัวเราะไปด้วยอย่างสบายใจทิ้งให้อาจารย์ยวงนอนร้องโหยหวนคลุกดินคลุกทรายในไฟที่ไม่มีวันดับ